ครับผมก็มาต่อกันนะผมก็ได้ทำการถอด MOSFET นะครับตรงนี้จะเป็น MOSFET นะครับส่วนชุดเมนเนี่ยนะครับเขาทำงานแบบ Half Bit Converter แต่ว่าจัดรูปแบบโดยเขาใช้ทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์ที่เขาใช้ก็คือ D13009 นะครับวัดดูนะครับทรานซิสเตอร์เนี่ยไม่เสียนะครับผมวัดดูคร่าวๆนะครับ MOSFET เนี่ยเสียนะครับตามที่ต้นคลิปเลยนะครับตามที่ต้นคลิปแล้วผมก็ถอดตัวต้านทาน Arsen ออกมานะครับตัวต้านทาน Arsen เนี่ยนะครับมันก็คือตัวต้านทานตัวหนึ่งนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันจะเป็นตัวต้านทานชนิดวัตต์สูงนะครับก็คือเป็นตัวต้านทานชนิดที่ทนกระแสผ่านได้ณช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยนะครับได้ประมาณหนึ่งนะได้สูงประมาณหนึ่งนะครับตัวต้านทานแบบนี้เขาเรียกว่าตัวต้านทานแบบเซรามิกนะครับเป็นกระเบื้องนะครับถูกเคลือบไว้นะครับแต่ถ้าระเบิดนะถ้าขาดเนี่ยนะครับบางทีจะกระเทาะออกมาเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่กระเทาะมันยืดครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับฝึกอ่านตัวต้านทานกันนะครับตัวนี้ก็คือน้ำตาลแดงทองนะครับน้ำตาลก็1แดงก็2นะครับทองก็ 0.1 นะครับ12คูณ 0.1 นะครับก็คือ 1.2 โอห์มนะครับส่วนสีทองตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือค่าความคลาดเคลื่อนนะครับคลาดเคลื่อนด้วยสีทองเนี่ยแสดงว่าเกือบต่ำที่สุดนะครับคลาดเคลื่อนต่ำมากนะครับคลาดเคลื่อนต่ำมากนะคลาดเคลื่อนสีทองนะวัดดูขาดนะครับขาดยืดขาดนะครับขาดแบบยืดนะครับหรือขาดนะครับมีค่าความต้านทาน7เมกะโอห์มนะครับก็คือโอ้โหนะครับไม่สามารถสวิตช์สัญญาณได้แล้วตัวต้านทานตัวนี้จริงๆเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วผมเสียบไว้ให้ดูนะครับผมเสียบไว้นะเนี่ยตัวต้านทานเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าเป็นตัวต้านทานนะเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับผมถอดออกแล้วนะตัวนี้คือรู MOSFET นะครับ MOSFET เนี่ยจะสวิตช์ไฟที่ขาเดรนเนี่ยนะครับไฟที่ขาเดรนก็คือไฟหม้อแปลงเนี่ยลงกราวนะครับแต่ว่าผ่าน Arsen ดักอยู่นะครับ Arsen จะดักไว้เพื่อป้องกัน MOSFET ช็อตนะครับถ้า MOSFET ช็อตเนี่ยตัวต้านทาน Arsen จะยืดระเบิดไปเลยนะครับไฟก็ไม่ครบวงจรก็ถือว่าเป็นเซฟตี้นะครับที่ผู้ผลิตเขาออกแบบมาให้เรานะครับแล้วก็จะมี MOSFET นะครับตัวนี้เป็น MOSFET นะครับเบอร์อะไรนะครับ C31050 นะครับ C31050 เป็น MOSFET N channel นะครับเดี๋ยววัดดูนิดนึงวัดจากซอสไปเดรนเนี่ยนะครับวัดตรงนี้ก็ได้นะครับวัดจากซอสไปเดรนเนี่ยนะครับไฟแดงจับขาซอสเนี่ยนะครับจะต้องมีค่าตกคอมนะครับเนี่ยไม่มีค่าตกคอมแถมทิกก็ไม่ได้ด้วยทริกไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่มีค่าตกคอมไดโอดนะครับMOSFET ตัวนี้ขาดเรียบร้อยนะครับขาดเลยนะครับช็อตจนขาดนะครับช็อตจนขาดก็มีนะครับช็อตจนขาดก็มีนะครับแต่ว่าช็อตแบบช็อตเลยเนี่ยก็มีนะครับช็อตแบบขาดก็มีนะครับคราวนี้นะครับตรงนี้นะครับเราเรียกว่าชุดเซลล์ออสซิเลติ้งนะครับก็มีคอมโพเนนต์ไม่กี่ตัวนะครับคอมโพเนนต์ไม่กี่ตัวพวกนี้ก็จะเป็นไดโอดนะครับตัวนี้ก็ไดโอดนะครับแล้วก็จะมีไดโอดอยู่ตรงนี้นะครับไดโอดตรงนี้ไดโอดตัวนี้จะเป็นไดโอดเรียงกระแสนะครับเพื่อเป็นระบบเติมไฟไปชาร์จขาเกตนะครับไปชาร์จขาเกตของ MOSFET นะครับแล้วก็จะเป็นระบบเติมไฟนะครับเติมไฟมาดิสชาร์จไฟที่ขาเกตนะครับให้มีสัญญาณ on off ถ้าไฟขาเกตไม่ถูกดิสชาร์จนะครับก็สัญญาณก็จะเป็น high ตลอด high นะครับ MOSFET ก็ทำงานก็ดึงหม้อแปลงลงกราวดึงไฟหม้อแปลงลงกราวเนี่ยหม้อแปลงก็จะเกิดการเหนี่ยวนำจากนั้นทรานซิสเตอร์ตัวเล็กเนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยนะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะทำหน้าที่เหมือนคลาส A นะครับคลาส A ก็คือมันจะดึงไฟขาเกตเนี่ยลง0โวลต์นะครับลงให้ต่ำลงนะครับเป็นจังหวะนะครับโดย C ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปลดปล่อยพลังงานออกมานะครับ C ตัวนี้นะจะเป็นตัวปลดปล่อยพลังงานออกมาเป็นจังหวะถ้าชาร์จเต็มนะครับชาร์จเต็มประจุก็จะดีดออกไปปั้วทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็จะดึงไฟที่ขาเกตเนี่ยเป็นบางจังหวะนะครับก็จะดึงไฟขาเกตลงกราวเป็นบางจังหวะนะครับสูงต่ำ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 นะครับกระบวนการนี้จะเร็วหรือจะช้าจะขึ้นอยู่กับ C ตัวนี้นะครับ C ตัวนี้ถ้าเก็บประจุได้ไวนะครับหรือ C ตัวนี้แหละ2ตัวนี้แหละนะครับ C 2ตัวนี้ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเก็บประจุได้ไวนะครับแล้วปลดปล่อยออกไปนะครับก็จะทำให้สัญญาณดิสชาร์จเร็วนะครับก็จะเกิดเป็น
การสวิตช์ที่รวดเร็วได้นะครับกี่เฮิร์ตซ์เดี๋ยวเราลองวัดดูนะครับกี่เฮิร์ตซ์เดี๋ยวเราลองวัดดูแต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวเราวัดคร่าวๆนะครับวัดไดโอดคร่าวๆเนี่ยจะพบว่าไดโอดเนี่ยจะมีช็อตอยู่นะครับช็อตอยู่ตัวหนึ่งตัวนี้แหละเราเรียกว่าไดโอดช็อตหรือลีกเนี่ยเห็นไหมไดโอดเนี่ยที่ทำหน้าที่คัดกรองสัญญาณไฟฟ้ากระแสสลับที่หม้อแปลงเนี่ยนะครับวัดดูเนี่ยจะต้องมีค่าตกค่อมข้างใดข้างหนึ่งที่ไม่เท่ากันแต่ว่าตัวนี้วัดสลับกันจะขึ้นเท่ากันแสดงว่าลีกนะครับส่วนอีกตัวเนี่ยนะครับอีกตัวจะขึ้นค่าตกค่อมไดโอดถูกต้อง 0.4 นะครับแบบนี้นะอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวก็ปกตินะครับไล่ดูวงจรนะครับผมซูมดูนะซูมดูจะมีตัวต้านทานตัวเนี้ยนะครับระเบิดไปนะครับต้องส่องดูดีๆนะครับต้องส่องดูดีๆแล้วก็ตัวต้านทานที่อยู่ในซอกนี้ระเบิดไปครับผมเราก็มาต่อกันนะครับผมก็ได้แกะชิ้นส่วนที่เสียหายออกมานะครับก็จะมีทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์นะครับ NPN นะครับ 8050S เสียลีกเกือบช็อตนะครับไดโอดนะครับมีตัวหนึ่งลีกเกือบช็อตอีกตัวหนึ่งรั่วสามารถที่จะวัดย้อนได้นะครับมีค่าตกค่อมย้อนกลับนะครับก็คือรั่วนะครับแล้วก็จะมีตัวต้านทาน220โอห์มกับ330โอห์มนะครับระเบิดขาดยืดไปนะครับแล้วก็จะมีตัวต้านทานอาร์เซนนะครับอาร์เซนตัวเนี้ยนะครับก็จะเป็นประมาณ2 วัตต์นะครับ2 วัตต์ก็เป็นอาร์เซน1.5 โอห์มนะครับโดยประมาณนะครับก็ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าผมจะเปลี่ยนเป็นตัวประมาณ 1.5 วัตต์หรือประมาณ1 วัตต์1 วัตต์หรือ2 วัตต์หรือตัวนี้3 วัตต์ก็ไม่แน่ใจนะก็ใช้การประมาณการเอานะครับเสียเยอะเลยนะครับชุดเซลล์ออสซิเลติ้งนะครับไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไรนะครับน่าจะเกิดจากการใช้งานเป็นเวลานานนะครับใช้งานหนักนะครับทำงานหนักนะครับไฟสแตนด์บายเนี่ยนะครับเป็นไฟที่สำคัญมากนะครับเป็นไฟที่สำคัญมากนะครับถ้าไฟสแตนด์บายไม่มีหรือไฟชุดแรกเนี่ยไม่มีหรือไฟสแตนด์บายไม่มีเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะทำให้ power supply ตัวนี้ไม่ทำงานได้ไม่ใช่ว่าพอตัวนี้ทำงานนะครับแล้วพอชุดเมนทำงานเนี่ยนะครับจากนั้นก็ได้ไฟ5 โวลต์มาเนี่ยชุดนี้เขาจะหยุดการทำงานนะไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะชุดสแตนด์บายเนี่ยจะทำงานตลอดเวลานะครับเพื่อทำหน้าที่เป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับเขาจะใช้ไฟสแตนด์บาย5 โวลต์เนี่ยไปสร้างไฟสวิตช์หรือเลี้ยง IC สวิตช์นะครับเพื่อเป็นลำดับขั้นตอนของการเปิดเครื่องนะครับเวลาที่ชุดเมนสวิตช์สัญญาณออกมาเนี่ยจะได้ทั้ง5 โวลต์12 โวลต์แล้วก็ 3.3 โวลต์ออกมานะครับผ่านหม้อแปลงที่แยกขดกันนะครับหม้อแปลงออก12 โวลต์ก็อาจจะพันหลายรอบหน่อยนะครับ5 โวลต์ก็อาจจะรอบต่ำลงมานะครับ 3.3 โวลต์ก็อาจจะรอบต่ำลงมานะครับก็ตามสูตรเขาตามสูตรของหม้อแปลงที่เราไปซื้อมานะครับเวลาที่เราซื้อมาทดสอบเนี่ยนะครับก็จะต้องทดสอบเหวี่ยงพลังงานนะครับเหวี่ยงออกไปสินะครับปลายทางออกกี่โวลต์นะครับปลายทางโวลต์ออกสูงเกินกว่าที่ต้องการนะครับก็ลดนะครับลดความถี่ลงนะครับลดความถี่ลงนะครับหรืออาจจะลด duty cycle ลงนะครับประมาณนั้นนะครับก็จะมีการปรับหากันอยู่เสมอหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจว่าไฟสวิตช์เนี่ยมันสำคัญขนาดไหนกันเชียวนะครับไฟสวิตช์เนี่ยสำคัญมาก power supply บางตัวเนี่ยทำงานไปดับเองเนี่ยนะครับผมพบได้หลายเครื่องเลยนะครับแล้วก็สามารถทำเงินได้หลายเครื่องเปิดใช้งานไปอยู่ๆดับนะครับโดยไม่มีสาเหตุอะไรนะครับ power ดับนะครับ power ดับเลยนะครับดับทันทีนะครับไฟสวิตช์เสียนะครับเราจะต้องซ่อมไฟสวิตช์ให้ได้ก่อนนะครับจุดกำเนิดสัญญาณพันธุ์เนี่ยก็จะมีทั้งแบบ IC นะครับมีทั้งแบบ IC PWM นะครับ IC PWM เนี่ยก็จะมีทั้งแบบ internal PWM กับ external PWM นะครับชุด cell oscillating เนี่ยนะครับก็ใช้อุปกรณ์หลายตัวด้วยกันนะครับก็จะมี C 2 ตัวมีตัวต้านทานมีไดโอดเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับก็จะใช้ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ประมาณเดียวกันกับใช้ IC นั่นแหละนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าที่เขาทำมาอาจจะเป็นเพราะหนึ่งนะครับเขาคิดค้นพัฒนามาด้วยระบบนั้นนะครับเขาถนัดแบบนั้นมันหมายถึงว่าฉันถนัดแบบนี้นะครับฉันถนัดแบบนี้อะไรประมาณนั้นนะครับถามว่ามีผิดมีถูกไหมนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับทำยังไงก็ได้ให้ตรงนี้ออก5 โวลต์ได้กระแสประมาณ1 แอมป์เพื่อเลี้ยงไฟสวิตช์หรือ2 แอมป์เนี่ย
เพื่อเลี้ยงอุปกรณ์ฮักกิน5โวลต์เนี่ยนะครับก็ทำได้ไม่ผิดใช้ ICP-WM ได้ไหมนะครับปลายทางต้องการออก5แอมป์เนี่ยใช้ก็ได้นะครับใช้ก็ได้มันก็ง่ายขึ้นนะครับหรือจะใช้รุ่นใหม่ที่ชิปตัวใหม่ๆออกมานะครับฝั่งนี้อาจจะเป็นสแตนด์บาย100 วัตต์เลยนะครับใช้รุ่นใหม่ขึ้นมาอีกก็ได้นะครับก็อาจจะมีต้นทุนสูงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับก็ตามแต่ที่ผู้ผลิต power supply นะครับใส่เข้ามาให้เรานะครับหน้าที่ของเราคือนะครับศึกษาเรียนรู้นะครับแล้วก็ทราบกระบวนการทำงานโดยรวมของเขานะครับจากนั้นก็ตรวจซ่อมนะทำเงินจากการซ่อม power supply นะครับหน้าที่ของเราก็มีประมาณนี้หรือเราเรียนรู้แบบเจาะลึกเราอยากจะสร้างขายได้ไหมนะครับได้นะครับทำได้ในโลกตอนนี้มันเป็นการขายออนไลน์แล้วนะครับทุกคนสามารถที่จะใส่ไอเดียของตัวเองเนี่ยเข้าไปแล้วก็สร้างวงจรขายได้นะครับเดี๋ยวอีกหน่อยผมก็คงจะมีนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังคิดไม่ออกนะครับว่าจะทำอะไรขายโอ้นะครับก็เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็ซ่อมงานไปก่อนนะครับสร้างรายได้อะไรได้ก็ทำไปก่อนนะครับผมก็ได้ใส่นะครับตัวต้านทานอาร์เซนนะครับตัวนี้นะตัวต้านทานอาร์เซนใส่ไปแล้วจะเป็นพอดีตัวต้านทานอาร์เซนค่า 1.5 โอห์มเนี่ยของที่ร้านผมหมดเนาะไม่เป็นไรนะครับตัวนี้ผมซ่อมเอาไว้ใช้งานเองหรือไม่ถ้าเกิดว่ามันใช้งานดีผมก็จะเอาไว้สำรองให้ลูกค้าใช้งานนะครับในกลุ่มลูกค้าของผมนี่แหละนะครับก็จะหมุนเวียนนะครับ power supply เนี่ยบางทีลูกค้าอาจจะมาด้วยความเร่งด่วนนะครับผมก็อาจจะเปลี่ยนตัวเก่าตัวที่ซ่อมแล้วเนี่ยให้ไปเลยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะใส่ให้ลูกค้าเราจะต้องผ่านการทดสอบในการรีดกระแสโหลดนะครับสักเปิดติดต่อกันสัก5 ชั่วโมงนะครับกินไฟ12 โวลต์สัก2 หลอดนะครับ2 หลอดก็ประมาณ36 วัตต์นะครับให้รีดโหลดประมาณสัก36 วัตต์หรือ50 วัตต์นะครับให้ได้นาน5 ชั่วโมงเนี่ยถ้าผ่านก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับประมาณนั้นทันทีที่เราต่อไฟบ้านเข้ามานะครับเสียบเข้ามาปั๊บผ่าน Biddle Rectifier นะครับถ้าไม่มี PFC นะครับจะได้ประมาณ328 โวลต์นะครับตรงนี้นะได้328 โวลต์มาเนี่ยนะครับก็จะวิ่งเข้าขดลวดแล้วเรียบร้อยนะเครื่องนี้นะเป็นแบบ flyback นะครับเข้าขดลวดชุดเมนนะครับแต่ยังไม่เกิดการกระตุกนะครับตอนแรกทันทีที่เราเสียบไฟเข้ามาเนี่ยถ้าไม่มี PFC นะหลังบิดไดโอดเนี่ยวัดไปเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ320ถึง330 โวลต์นะครับผมตีไป328แล้วกันนะบวกลบได้นิดหน่อยนะครับบวกลบได้นิดหน่อยจากนั้นนะครับเมื่อเวลาที่ไฟเข้ามาเนี่ยมันก็จะวิ่งมาทั้ง2 ส่วนเลยนะครับส่วนแรกก็จะวิ่งเข้าไปเก็บประจุก่อนเก็บรอเต็มแต่ตรงนี้มารอแล้วนะครับตรงนี้มาแล้วนะตรงนี้ก็จะปล่อยออกมาปั๊บนะครับปล่อยออกมานะครับรอหน้าขาเดรนไฟตรงนี้สเต็ปแรกเนี่ยทำงานแล้วนะครับเพราะว่าอะไรครับมันมีไฟแล้วเนี่ยผ่านตัวต้านทานมาตัวนี้ก็ไหลลงตัวต้านทานก็จะมาค่อยๆชาร์จอยู่ตรงนี้ชาร์จเก็บนะครับเพื่อหน่วงเวลาสักพักหนึ่งนะครับหน่วงเวลาสักพักหนึ่งจากนั้นไฟก็ไบอัสมอสเฟตแล้วนะครับคำถามต่อมาคือแรงดันไบอัสขาเกตตรงนี้เท่าไหร่คำนวณยังไงเห็นไหมคำถามต่อมาคือไบอัสด้วยแรงดันเท่าไหร่กระแสเท่าไหร่ตรงนี้เราจะต้องคำนวณหานะครับใช้การจินตนาการลงไปโดยใช้ไดอะแกรมนะครับแล้วก็คำนวณจากอะไรครับเราก็ไล่ดูนะครับกฎของแรงดันนะครับเมื่อแรงดันผ่านตัวต้านทานตัวใดตัวหนึ่งหรือ2 ตัวที่อนุกรมกันแรงดันผ่านได้หมดแต่กระแสจะถูกคิดตามสูตร I นะครับ I เท่ากับ V ส่วน R นะครับกระแสเท่ากับแรงดันหารตัวต้านทานเราก็มาคำนวณดูนะครับตัวต้านทานตัวนี้มันอนุกรมกันก็คิดเป็น1 ตัวนะครับคิดเป็น1 ตัวนะตรงนี้ตัวต้านทานตัวละ 510K นะครับ 510K 2 ตัวก็จะได้ประมาณ1,125,000 1,20,000นะครับ1,20,000ได้ประมาณ1,20,000 โอห์มนะครับหรือ1 เมกตีไป1 เมกนะครับตรงนี้นะเราได้แล้วแรงดัน328 โวลต์
หารตัวต้านทาน1เมกนะครับปลายทางเนี่ยก็จะได้แรงดันออกมา300โวลต์แน่ๆนะครับถ้าในสภาวะที่ยังไม่กินกระแสสูงมากนะในสภาวะลอยตัวเนี่ยตรงนี้จะโผล่เลยนะครับโผล่แล้วทันทีเลย300โวลต์แน่ๆได้เท่าไหร่นะครับก็เอา328โวลต์นะครับแรงดันนะครับ328โวลต์หารด้วย1,20,000 โอห์มนะครับเนี่ยหารเลยจะได้กี่มิลลิแอมป์นะครับได้ 0.32 มิลลิแอมป์0.32 มิลลิแอมป์เนี่ยหรือ320 ไมโครแอมป์เนี่ยนะครับถามว่าทรานซิสเตอร์หรือ MOSFET ตัวนี้ทำงานได้ไหมทำงานได้มันจะทำการไบอัสด้วยแรงดัน328โวลต์ที่กระแส 0.32 มิลลิแอมป์เนี่ยไบอัสเข้า MOSFET แต่เนื่องจากว่า MOSFET เนี่ยหรือทรานซิสเตอร์เนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ไบอัสด้วยแรงดันสูงขนาดนี้นะครับตัวนี้เป็น MOSFET High Volt นะครับถ้าไบอัสสูงขนาดนี้กระแสสูง MOSFET ยังไงก็ช็อตคำนวณยังไงก็ช็อตนะครับเพราะว่าเวลาที่จังหวะ MOSFET เขาได้รับการไบอัสที่แรงดันสูงเนี่ยกระแสผ่านสูงมากนะครับซึ่งกระแสแรงดันตรงไฟ DC ตรงนี้เป็นไฟ High Volt ด้วยแล้วก็ High Current ด้วย High Current ก็คือกระแสมีอย่างไม่จำกัดนะมันพร้อมจะไหลมาเติมได้ตลอดนะครับจนฟิลขาดนะเพราะฉะนั้นการไบอัสด้วยแรงดัน328โวลต์เนี่ยเขาจะไม่ทำกันในวงจรเหนี่ยวนำเขาจะไบอัสด้วยแรงดันประมาณสัก5โวลต์10โวลต์20โวลต์ประมาณนี้แต่การสวิตช์จะเร็วนะครับปิดเร็วเปิดเร็วนะครับจึงทำให้ MOSFET ไม่ช็อตแล้วก็ไม่ได้เปิดค้างนานถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ไบอัสด้วยแรงดัน328โวลต์แล้วเนี่ยนะครับก็แสดงว่าผู้ผลิตเนี่ยเขาก็จะออกแบบตัวต้านทานที่มีการแบ่งแรงดันมาตัวหนึ่งนะครับตัวต้านทานตัวนั้นก็คือตัวนี้ครับ 5K ถ้าเปรียบตัวเนี้ยนะครับตัวนี้ก็คือ R2 นะครับ R2 นะครับ R1 1 ล้านโอห์ม R2 5,000 โอห์มคราวนี้เราก็ต้องเข้าสู่แรงดันแล้วว่าในขณะที่แรงดันเนี่ยที่ผ่านตัวต้านทาน1เมกะโอห์มมาเนี่ยนะครับแรงดัน328โวลต์แน่ๆแหละแต่เมื่อแรงดันส่วนหนึ่งเนี่ยมันถูก 5K แบ่งลงกราวไปไหลลงกราวเนี่ยนะครับและเพราะฉะนั้นแรงดันตรงนี้จะมีไม่ถึงนะครับจะมีเท่าไหร่ก็เข้าสูตรเลยนะครับเข้าสูตรนะครับเข้าสูตรการแบ่งแรงดันนะครับแบ่งแรงดันเท่ากับ R2 หารด้วย R total R total ก็คือ R1 บวก R2 ครับทั้งหมดที่ได้คูณโวลต์ที่เข้ามานะครับหรือ V in นะครับในขณะนั้น V in เนี่ย328ใช่ไหมแล้วก็ R2 เท่าไหร่ครับแล้วก็เขียนสูตรใหม่ R2 เท่ากับ 5,000 หารด้วย1ล้าน1,25,000นะครับ1,25,000อันนี้เลขสูตรนะเอาผลลัพธ์ที่ได้นะครับคูณ328ก็จะได้แรงดันออกมาตรงนี้ที่ขาเกตนะครับได้เท่าไหร่ครับไปคูณพร้อมกันเลยนะคูณพร้อมกันเลยนะครับคูณพร้อมกันเลยนะครับได้ 1.6 โวลต์ 1.6 โวลต์ไบอัสที่ขาเกตที่กระแสประมาณ 0.32 มิลลิแอมป์320 ไมโครแอมป์รู้สึกว่าตัวนี้นะตัวนี้ที่ผมตรวจเช็คเนาะตอนแรกที่เมื่อต้นคลิปเนี่ยมันเป็น C3150 นะครับ C3150 เนี่ยมันเป็นทรานซิสเตอร์นะครับตัวนี้นะแต่ว่าผมเขียนเป็น MOSFET แต่จริงๆตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์นะเดี๋ยววัดนิดนึงนะครับทรานซิสเตอร์ NPN นะครับตัวนี้เสียนะครับเสียเลยข้อบวกจับขา B นะครับเห็นไหมไม่มีค่าตกคอมนะครับตัวนี้เสียจนขาดเลยนะครับการวัดทรานซิสเตอร์ NPN นะข้อบวกจับขาเบสนะครับวัดสลับกันก็ไม่ขึ้นอยู่แล้วครับแต่วัดตรงๆเนี่ยขั้วสีแดงนี่คือไฟบวกนะครับไฟบวกจับขาเบสนะครับเนี่ยเห็นไหมไฟลบจับขา C กับขา E นะครับไม่มีค่าตกคอมไดโอดเลยนะครับแสดงว่าตัวนี้เสียนะครับผมมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมแกะมาจากอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น C3150 เหมือนกันนะ C3150 นะทรานซิสเตอร์นะครับไฟบวกจับขา B เห็นไหมครับวัดดูแล้วมีค่าตกคอมนะครับ
นะครับวัดสลับกันไม่ขึ้นนะครับเนี่ยวัดสลับกันไม่ขึ้นเดี๋ยวผมใช้ตัวนี้นะผมจะใช้ตัวนี้นะครับเนี่ยเราใช้ตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะตัวนี้เสียนะครับตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์ไบอัสด้วยแรงดัน 1.6 โวลต์นะครับเดี๋ยวเราจะไปวัดดูว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ทรานซิสเตอร์นะผมยังไม่ได้ถ่ายทรานซิสเตอร์เนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปเนี่ยตรงนี้จะไม่ได้ 1.6 นะครับถ้าเราวัดนะครับคลิปนี้ก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับการโวลต์เตจดิไวเดอร์ไฟไฮโวลต์เดี๋ยวผมปรับมิเตอร์ลงมาที่โวลต์เตจนะครับก็เดี๋ยวผมจะตรงนี้มันจะวัดไม่ได้ครับตรงด้านหน้าเนี่ยมันจะวัดไม่ได้เนาะเดี๋ยวผมคว่ำนะครับผมคว่ำนะผมจะวัดจุดตรงนี้นะครับเทียบกับขั้วลบนะครับตรงนี้นะความต่างศักย์ตรงนี้นะครับเวลาเราวัดนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับต้องระวังตรงนี้นะจะได้กี่โวลต์จะได้ 1.6 โวลต์ตามที่เราคำนวณไหมนะครับไปเช็คกันเลยวัดไฟไฮโวลต์ก่อนนะครับไฟเข้ามาได้328โวลต์ไหมหรือ320โวลต์นะครับตรงนี้นะครับ325นะครับ325โวลต์นะคราวนี้เดี๋ยวผมวัดที่ขาเกจนะครับวัดที่ขาเกจเลยนะตรงนี้นะครับตรงนี้คือขาเกจนะครับขาเกจหรือขาเบสเห็นไหมครับได้ 1.6 โวลต์ตรงเป๊ะเลยนะครับตามสูตรที่เราคำนวณเป๊ะเลยนะครับสูตรของวงจรแบ่งแรงดันนะครับก็ง่ายๆ R2 หารด้วย R total คูณ V in ที่เข้ามานะครับเปิดมาอีกทีนะครับ V in ที่เข้ามานะครับเรา V in ที่328โวลต์หรือ325โวลต์เพราะฉะนั้น V out ของเรานะครับ V out ที่หลังจาก voltage divider แล้วเนี่ยจะได้ 1.6 โวลต์นะครับ 1.6 โวลต์ถ้าเราไม่มี R2 นะครับถามว่าแรงดันบางทีเนี่ยมันอาจจะออกประมาณ300โวลต์ได้เลยนะครับถ้าไม่มีวงจรเข้ามาถ่วงอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นวงจรที่เข้ามาถ่วงหรือวงจรคาปาซิเตอร์เนี่ยก็เพื่อไม่ให้แรงดันเนี่ยมันดีดตัวขึ้นในณทันทีทันใดนะครับบางทีเราเห็นนะเดี๋ยวผมเลื่อนตัวนี้ไปนะครับผมถอดปลั๊กออกแล้วนะครับตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับตรงนี้นะวงจรตรงนี้นะครับเราเรียกว่าหลุมนะครับหลุมดักแรงดันหรือหลุมดักกระแสนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะช่วยป้องกันไม่ให้แรงดันตรงนี้ดีดตัวจนถึง320โวลต์ในณทันทีทันใดนะครับถ้าเราไม่มี R2 นะสมมุติว่าถ้า R2 ขาดเนี่ยแรงดันตรงนี้จะพุ่งเลยนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีหลุมตรงนี้อีกด้วยนะครับหลุมตรงนี้ก็เปรียบเสมือนกับตัวดักนะครับดักกระแส330โอห์มตัวนี้ระเบิดนะครับตัวนี้นะตัวนี้ระเบิดนะครับเห็นไหมตัวนี้ระเบิดก็แสดงว่าขาดถ้าขาดปุ๊บ 5K เนี่ยนะครับก็จะรับภาระแล้วรับภาระในการแบ่งแรงดันแต่ว่าตัวนี้ไม่ขาดนะวัดดูแล้วนะครับตัวนี้ได้ 1.6 โวลต์ตรงเป๊ะเลยนะครับตรงเป๊ะเลยนะตัวนี้จะเป็นวงจรเหมือนดักนะครับดักสัญญาณก่อนเพื่อไม่ให้แรงดันพุ่งนะครับเพื่อไม่ให้แรงดันพุ่งดีดในณทันทีทันใดหรือเป็นวงจรซอฟต์นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะไบอัสทรานซิสเตอร์เนี่ยด้วยแรงดัน 1.6 โวลต์แต่เวลาที่มีทรานซิสเตอร์อยู่ในระบบเนี่ยอาจจะได้วัดตรงนี้อาจจะได้แค่ 0.6 นะครับเพราะว่าอะไรครับนี่เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะไหลลงกราวไปนะครับไหลลงกราวไปตรงนี้ก็จะได้ 0.6 คราวนี้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับช็อตนะครับช็อตเรียบร้อยนะครับเราก็เปลี่ยนแล้วนะครับตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์คลาส A มันเป็นหัวใจนะครับเป็นหัวใจสำคัญเลยคลาส A หรือวงจรดึงเนี่ยนะครับหรือวงจรพูลนะครับตามที่เราได้เรียนรู้กันไปนะเมื่อ1ปีที่แล้วทรานซิสเตอร์ EP 1เหนี่ยวนำลำโพงเนี่ยเห็นไหมใช้หลักการนี้เลยลำโพงเขาเหนี่ยวนำเนี่ยเวลาเขาเหนี่ยวนำนะลำโพงคลาส A เขาก็จะเหนี่ยวนำด้วยการกระตุกคลาส A ยังมีอยู่ใน power supply switching ก็ยังใช้อยู่เห็นไหมคลาส A ขโมยไฟขาเบสของทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่นะครับจริงๆของจริงเขาเป็นทรานซิสเตอร์เนาะแต่อันนี้ผมอธิบายเป็น MOSFET ละกันนะครับเดี๋ยวจะงงกับรูปภาพคลาส A จะขโมยไฟขาเกตเป็นจังหวะนะครับเป็นจังหวะขึ้นอยู่กับอะไรนี่ครับก็ขึ้นอยู่กับออปโตตัวนี้
แน่นอนนะครับทันทีที่ได้ไฟ2 แสงทันทีตัวนี้เปิดตลอดแต่ตรงนี้จะไม่ได้ไฟตลอดนะครับออโต้เนี่ยทำงานตลอดถ้าเกิดตรงนี้มีไฟนะครับไฟจะวิ่งข้ามตลอดแต่เนื่องจากว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับในสเต็ปแรกที่กระตุกนะตรงนี้ได้ไฟแล้วได้ไฟปั๊บไฟผ่านมาเลยเพราะว่าออโต้ก็2 แสงออโต้2 แสงรออยู่แล้วไฟผ่านมาเลยเกิดอะไรขึ้นครับผ่านตัวต้านทาน220 โอห์มตัวนี้ขาดนะครับเมื่อไฟผ่านมาเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะมีคาปาซิเตอร์ตัวหนึ่งนะครับก็คือคาปาซิเตอร์ที่เป็นตัวสีฟ้านะครับที่ชี้ให้ดูนะ2 ตัวนั่นแหละนะครับตัวนี้กับตัวนี้2 ตัวนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวเล็กครับนะตัวเล็กนะตัวนี้ตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ยตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น20นะครับ20นาโนฟาราดนะครับตรงนี้เป็นตรงนี้นะตรงนี้47นาโนฟาราดนะครับตัวใหญ่ทำไมเขาใช้ตัวใหญ่กว่าตัวนี้ตัวเล็กกว่าคาปาซิเตอร์จำเอาไว้อยู่อย่างหนึ่งยิ่งค่าเล็กเท่าไหร่ยิ่งปล่อยประจุได้ไวประจุเต็มไวนะครับเมื่อไฟผ่านมาปั๊บนะครับเกิดการดักกระแสไฟก่อนในสเต็ปแรกคาปาซิเตอร์ตัวนี้จะดักกระแสไฟได้ประมาณหนึ่งก่อนที่จะปล่อยออกไปนะครับดักจนเต็มปั๊บไฟส่วนที่เหลือจะล้นไปไบอัสทรานซิสเตอร์ตัวนี้เมื่อได้รับไฟไบอัสทำงานทันทีเกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้ตอนแรกมีไฟนะครับตรงนี้มีไฟนะพอทรานซิสเตอร์ตัวนี้ไบอัสตรงนี้จะกลายเป็นไม่มีไฟพอตรงนี้ไม่มีไฟหยุดการไบอัสเกิดอะไรขึ้นสนามพลังกลับฝั่งนะครับกลับฝั่งสนามพลังก็ไม่เหวี่ยงก็ไม่เกิดการไหลของกระแสไฟฟ้าที่ขนลวดก็จะไม่เกิดสนามพลังพอตรงนี้เป็นโลนะครับตรงนี้เป็นโลขาเกตไม่ทำงานเกิดอะไรขึ้นไฟตรงนี้ไม่มีพอไฟตรงนี้ไม่มีเกิดอะไรขึ้นครับพอไฟตรงนี้ไม่มีเนี่ยนะครับไฟก็ไม่มาเติมไงครับไฟก็ไม่มาเติมเห็นไหมไฟก็ไม่มาเติมนะครับไม่มาเติมเสร็จปั๊บออปโต้ตัวนี้2 แสงตลอดเวลาช่างมันสิออปโต้ช่างหัวออปโต้ไม่สนใจนะครับช่างหัวออปโต้ไม่สนใจตรงนี้น่าจะเป็นฟีดแบ็กหลอกนะครับฟีดแบ็กหลอกเพราะว่าทุกอย่างถูกคำนวณมาหมดแล้วผ่านทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับตรงนี้น่าจะเป็นฟีดแบ็กหลอกเพื่อให้โยนไฟข้ามฝั่งไปเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าจะผ่านมากผ่านน้อยก็ขึ้นอยู่กับแสงในออปโต้อีกแล้วนะครับก็น่าจะเกี่ยวกันด้วยนะผมก็พูดไปเรื่อยนะครับพูดไปเรื่อยถ้าตรงนี้ไม่มีไฟนะครับเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ก็ไม่มีไฟนะครับไม่มีไฟมาเติมประจุมันก็ไหลไปหมดแล้วนะครับไหลไปหมดแล้วพอตรงนี้ไม่มีไฟจนมาถึงตรงนี้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็จะปิดการทำงานลงนะครับปิดการทำงานลงเกิดอะไรขึ้นกระแสไฟตรงนี้จากที่เป็นโลอยู่ก็จะกลายเป็นไฮแบบนี้เห็นไหมพอเป็นไฮกระตุกมอสเฟตตึ๊บครั้งหนึ่งนะครับกระตุกมอสเฟตปุ๊บตรงนี้ก็ได้ไฟพอได้ไฟปั๊บก็จะเกิดไซเคิลใหม่พอได้ไฟปั๊บไฟก็วิ่งมาป้อนแล้วก็ไปไบอัสแต่ก่อนที่จะไปไบอัสทรานซิสเตอร์ไดตัวนี้นะทรานซิสเตอร์คาร์ด A เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยจะไหลเก็บประจุตัวนี้ก่อนนะครับจะไหลลงเก็บประจุให้เต็มก่อนจังหวะนี้แหละเราเรียกว่าการหน่วงเวลานี่คือวงจรฟลิปฟลอปนี่คือการนำไปใช้ของวงจรฟลิปฟลอปวงจรฟลิปฟลอปสามารถเหนี่ยวนำหม้อแปลงเกิดสนามพลังเป็นไฟแรงดันต่ำได้จากไฟ320กลายเป็น5โวลต์ได้ใช้วงจรฟลิปฟลอปวงจรฟลิปฟลอปก็คือวงจรเซลล์ออสซิเลติ้งนั่นแหละนะครับเซลล์ออสซิเลติ้งก็เกิดจากวงจรฟลิปฟลอปทำงานสลับกันฟลิปฟลอปนะครับฟลิปฟลอปนี่คาปาซิเตอร์ตัวนี้นะครับทำหน้าที่เก็บประจุก่อนที่จะปลดปล่อยออกไปนะครับประจุส่วนที่เหลือจากการเก็บมันก็จะวิ่งไปนะครับเป็นการหน่วงเวลาตรงนี้เป็นวงจรเซฟตี้ขาเกตนะครับเพื่อไม่ให้ไฟตรงนี้ดีดนะครับดีดเป็นแรงดันสูงนะครับเพื่อส่วนหนึ่งจะวิ่งมาชาร์จนะครับชาร์จเก็บไว้นะครับชาร์จเก็บไว้ถามว่าตรงนี้อาจจะไม่ได้ 1.6 โวลต์ตลอดหรอกนะครับเวลาที่ไฮเนี่ยตรงนี้อาจจะได้ถึง10โวลต์ก็ได้เพราะอะไรครับเห็นตรงนี้ไหมครับมีประจุนะตรงนี้มี C เนี่ยตอนที่เขาเก็บมาเนี่ยจะมีประจุจำนวนหนึ่งเลยนะครับประจุตรงนี้จะไปเสริมนะครับไปเสริมตอนที่เขาไฮอีกครั้งเนี่ยประจุตรงนี้จะวิ่งปลดปล่อยออกไปก่อนด้วยนะครับประมาณนั้นนะครับก็ตามจินตนาการอีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมใส่ทรานซิสเตอร์นะครับเข้าไปนะครับใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไป
ผมจะใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปเพียวๆก่อนนะครับผมยังไม่ใส่ซิงค์นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเผื่อไฟสแตนด์บายไม่ออกนะครับเราจะได้ไม่ต้องแกะทรานซิสเตอร์บ่อยนะครับเราไม่ต้องแกะทรานซิสเตอร์หลายตัวนะครับเราใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปตัวเดียวเนี่ยเรายังไม่ต้องต่อซิงค์ก็ได้ครับตอนแรกนะครับมันยังไม่ร้อนเพราะว่ามันทำงานด้วย low consumption นะครับ low consumption หรือวัตต์ต่ำนะครับถ้าตรงนี้เกิดการใช้งานเนี่ยมันถึงจะมีการดึงกระแสนะครับเผื่อเวลาที่มันไม่ทำงานเนาะเราจะได้แกะซ่อมได้ง่ายขึ้นนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวผมขอไปใส่ทรานซิสเตอร์แป๊บหนึ่งนะครับผมนะครับก่อนใส่ทรานซิสเตอร์ก็เคลียร์ประจุให้เรียบร้อยนะวัดไฟไฮโวลต์นะครับ326 327นะครับไฟขาเกต 1.6 ตรงเป๊ะนะครับเดี๋ยวผมขอตัวเคลียร์ประจุนะครับแล้วก็ใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปนะครับจากนั้นเราก็ลองไดดูนะครับถ้าปลายทางออก5โวลต์ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับเคลียร์ประจุเรียบร้อยนะครับเคลียร์ประจุอย่าลืมวัดทุกครั้งนะครับทำงานกับไฟไฮโวลต์นะต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเคลียร์ประจุแล้ววัดได้ 2.7 นะครับเรียบร้อยโอเคประจุเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวใส่ทรานซิสเตอร์แป๊บหนึ่งนะครับผม